นันรับบทเป็นมะสวยยาคนรักของจริญนะครับและบางรายก็แอบรักอยู่นะครับแล้วก็ลุงมังโปแซก็แอบรักนะครับแม่สวยขนาดนี้นะครับมีคนแอบรักมากมายกายทองเหลือเกินนะครับขอความรักมะสวยยาพี่จะเร็วแหมจะตกใจทำไมมะสวยยาอะไรของพี่เนี่ยจะไม่ตกใจได้ยังไงก็ฉันเนี่ยเป็นสาวเป็นแซ่พี่เนี่ยเป็นผู้ชายจู่ๆก็มาทำแบบนี้กับฉันฉันเสียหายนะแหมคนเรามาคิดถึงกันทำแค่นิดจะเป็นอะไรไปมะสวยยาไม่ได้หรอกพี่เอาอย่างนี้เลยแล้วกันรับรางวัลด้วยครับน้องกวางรับรางวัลด้วยขอบพระคุณคุณวิทิพย์นะครับวันนี้แหละต้องได้นางเอกเป็นเมียแน่นอนพี่ขอบอกตามตรงพี่จะเร็วรักมะสวยยาอยากได้มะสวยยามันเป็นเมียแต่ฉันไม่ได้รักพี่นะองงอชาองงอยน้องได้กับพี่ถือว่าดีแสดงพี่จะซื้อแหวนเพชรให้ใส่เวลากลางวันจะให้ใส่แหวนเพชรตกกลางคืนแล้วพี่จะเช็ดเป็นเพชรให้จะซื้อไปอยู่วันที่เป็นสายเป็นคนนอนพี่ก็เป็นคนควายหรือแม่จะนอนแหกหูกระตางทีหรือแม่จะนอนแหกตากระตางใจชาปั๊มแม่จะหนีไปไหนนะจ๊ะมัตสุยาบางรายครับได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือขอรีบวิ่งไปดูพี่จะร้องอย่าตามฉันเลยมัตสุยาอยู่นี่มึงไม่ใช่ใครกันล่ะอย่าร้ายตัวดำทำซามึงปั๊มนางมาใช่ไหมมึงช่างระยำทำเป็นใหญ่ดูหรือไม่อายมาหมู่ถ้ามึงทำได้ใจดำแน่จริงมึงก็ไปปั๊มคนดูอย่ามาท้ากูด้วยดูพูดมาได้ให้ปั๊มหน้านายแถวนี้กูปั๊มนางเอกมาเมื่อกี้กูแถววิ่งนี้นอกลูกให้ปั๊มคนดูกูเงียบเก็บปั๊มซี่เข้าใจได้ทีหน้ากูมึงเป็นใครไม่สำคัญแต่ถ้ามึงจะมาขวางทางกูมันต้องตามไปข้างโดนแรงเราเยอะครับผู้ชมที่รักครับจะเป็นอะไรจังไม่สวยนะอย่านะเอาตังค์ก็ได้เก็บหน้าหนึ่งของจะเล่นครับจะยืนเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
มึงเป็นใครกันกูเป็นใครไม่สำคัญถ้ามึงคิดระยำย่ำยีผู้หญิงแล้วก็วันนี้มึงกับกูจะได้เห็นดีกัน